ทำไมผู้เล่น Airsoft ต้องยกมือสิ่งนี้เรียกว่า Call Hit หรือเป็นการบอกศัตรูว่าเราตายแล้วเพื่อให้เขารู้ว่าเขาสามารถฆ่าเราได้แล้วเหมือนกับการที่ขึ้น Kill Score ภายในเกมนั่นเองครับโดยเมื่อคุณถูกยิงให้พูดกับอีกฝ่ายอย่างเป็นมิตรว่าโดนนอกจากนี้แล้วการ Call Hit ยังสามารถทำได้แม้ว่าคุณจะไม่โดนยิงอาทิเช่นเดินออกบังเกอร์ไปแล้วเจอปูนเล็งอยู่เป็น10 กระบอกเลยเนี่ยก็ยกมือเถอะครับใครเห็นก็ว่าตายโดยนอกจากนี้ยังมีการใช้ไฟสัญญาณหรือการพกผ้าสีแดงที่บริเวณแขนหรือว่าหัวของผู้เล่นโดยเรามักจะเห็นการใช้ผ้าสีแดงแทนการ Call Hit ในรูปแบบการเล่นแบบมิวซิมที่เป็นการเล่นแบบจำลองเหตุการณ์ในพื้นที่ขนาดใหญ่ก็แม้จะให้เดินยกมือกัน1 กิโลก็ปวดแขนตายห่าเพราะงั้นโดนยิงแล้วอย่าลืม Call Hit กันนะครับ